ขอคือเดินดูบรรยากาศข้างในได้เลยครับได้ครับขอบคุณครับถ้าสั่งก็เรียกผมนะครับครับพอรถเริ่มคนลงตอนนั้นอ่ะรู้สึกนั่งแบบ
ใช่ไหมครับ ได้ อ๋อขอบคุณครับ มาสำรวจนะครับ คือบางทีคือชาวต่างชาติเขาไม่ได้มาเมืองไทยไม่ได้มาเห็นแบบหลายปีแล้วนะครับ เสียไปเยอะ ใช่ครับ หรือแม้แต่ผมเองเนี่ยผมจริงๆผมเคยเรียนอยู่แถวนี้แล้วไม่ได้มานานแล้วในนี้แบบโอ้ไปไม่ถูกแล้วล่ะ จำไม่ได้ใช่ ครับ ก็คนอยู่ทุกวันเนี่ยตกกระจายออกไปตกกระจาย ครับ ขอบคุณครับ เ
เรียนทุกอย่าง careful แต่แท็กซี่